เย็นวันนี้ผมมีแผนที่จะเดินทางไปยังอำเภอที่อยู่ทางเหนือสุดของประเทศไทยนั่นก็คืออำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายซึ่งอยู่ติดกับชายแดนประเทศเมียนมาโดยวิธีการเดินทางด้วยรถโดยสารจากสุรินทร์ตรงถึงเมืองเชียงรายโดยใช้เวลาเดินทางกว่า16ชั่วโมงเวลา 9:30 นาทีรถก็มาจอดที่บขส. 2ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของรถทัวร์สายนี้แต่การจะหารถเพื่อไปยังอำเภอแม่สายผมจะต้องเดินทางไปยังบขส. เก่าซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของรถโดยสารภายในจังหวัดและเต็มไปด้วยกลิ่นอายของความทรงจำในอดีตอันนี้รถไปแม่สายออกกี่โมงบ้างครับเวลา 11:20 ครับ 11:20 อ๋อและผมก็ได้เลือกรถตู้เพราะดูจะเป็นตัวเลือกที่เร็วที่สุดสอบถามนะครับอันนี้รถไปแม่สายมีเที่ยวเวลาเยอะไหมพี่ทุกๆครึ่งชั่วโมงครับทุกครึ่งชั่วโมงสามารถจอดลงระหว่างทางได้ใช่ไหมได้ครับเรารับระหว่างทางได้ไหมได้ครับอ๋อถ้าว่างนะครับจอดลงได้รับได้หมดอันนี้ซื้อตั๋วกับพี่ใช่ไหมจ่ายตังค์อย่างกับคนขับอย่างเดียวเลยครับเพื่อนก็จ่ายครับรถยังไม่เต็มแล้วตอนนี้ยังครับออกกี่โมงครับคันนี้อีก15 นาทีครับโอเคตกดีสำหรับจุดแวะแรกในแผนของผมก็คืออ่างเก็บน้ำวัดถ้ำเสาหินพญานาคซึ่งอยู่ห่างไป2 กิโลขณะนี้ก็เป็นเวลา 11:47 นาทีนะครับผมก็กำลังเดินจากปากทางเข้าวัดถ้ำเสาหินพญานาคนะฮะเพื่อที่จะไปแวะที่คาเฟ่แมวนะครับมีฝนตกลินๆด้วยเล็กน้อยซึ่งก็ยังไม่เป็นอุปสรรคนะครับผมอากาศก็อบอ้าวนะครับผมยังไม่ได้หนาวนะนึกว่ามาถึงแล้วจะอากาศหนาวคิดผิดนะอากาศก็ร้อนอยู่ดีนะครับสองข้างทางมีวิวภูเขาที่ทำให้ผมต้องหยุดมองอยู่หลายครั้งและดูเหมือนว่าถนนเส้นนี้เมื่อตกกลางคืนก็จะถูกเปลี่ยนเป็นตลาดถนนคนเดินอีกด้วยใกล้จะถึงนะครับคาเฟ่แมวและที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นก็จะเป็นส่วนของวัดเสาหินพญานาคนั่นเองนะก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับผมเอาละขณะนี้เวลาเที่ยง10 นาทีครับในที่สุดผมเข้ามาถึงคาเฟ่แมวนะครับที่อยู่เหนือสุดของประเทศนะครับผมน่าจะเป็นคาเฟ่แมวแห่งเดียวที่อยู่ในภาคเหนือสุดนะครับผมของประเทศไทยเราร้านทีดีคาเฟ่แมวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่านะร้านเปิดตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 17 นาฬิกานะครับน่าจะเข้าทางนี้หรือเปล่าโอเคได้เวลาที่ผมจะได้พักเติมพลังกินมื้อเช้าควบเที่ยงและเล่นกับน้องแมวสักหน่อยรอจนฝนหยุดตกแล้วจึงค่อยออกเดินทางต่อตกพอดีนะตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง 28 นาทีนะหลังจากที่ผมเข้ามาในคาเฟ่นะฝนก็ตกลงมาพอดีเลยนะก็ถือว่าโชคดีนะที่ไม่โดนฝนเปียกชุ่มฉ่ำไปซะตั้งแต่วันแรกนะครับเรากินเสร็จแล้วเราค่อยไปเล่นกับน้องแมวกันนะข้าวไข่เจียวหมูสับและทางร้านก็ใจดีแถมเค้กให้ผมอีกก้อนกัดเสื้อไม่ปล่อยเลยนะดูดิ โอ้มีเล็บไหมเนี่ยโอเค
ครับ ออกจากคาเฟ่แมวในเวลา 13:42 นาทีนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยวนะตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วผมก็จะมุ่งหน้าไปที่ถ้ำเสาหินนะครับผมซึ่งอยู่ถัดไปประมาณ 900 เมตรนะครับผมซึ่งร้านคาเฟ่ตรงนี้ก็เป็นจุดกึ่งกลางนะครับระหว่างถนนใหญ่กับตัววัดถ้ำเสาหินนะครับผมไม่ได้เข้าไปในตัววัดนะผมจะไปดูถ้ำนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยหารถนะต่อไปยังตัวอำเภอแม่สายนะครับผมโอเคไปกันฮะอ่างเก็บน้ำวัดถ้ำเสาหินตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันสงบของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายสถานที่แห่งนี้ไม่เพียงเป็นแหล่งน้ำสำคัญสำหรับชุมชนแต่ยังมีเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับวัดถ้ำเสาหินพญานาคอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบโอบล้อมด้วยขุนเขาและธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ผมเดินข้ามสะพานเพื่อตรงไปยังปากถ้ำซึ่งมีนักท่องเที่ยวกำลังให้อาหารกับฝูงปลาจำนวนมากเข้าได้เลยใช่ไหมครับอ๋อต้องใช้ไฟฉายด้วยเข้าไปข้างในข้างๆนี้ใช่ไหมครับอ๋อครับผมนะครับครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในถ้ำกันนะครับโอ้ก็น้ำนะก็ระวังเท้าเปื้อนนิดนึงนะอุ้ยกระเป๋าใหญ่ด้วยสิเราโอเคโว้ดูนะนี่คือในส่วนของข้างบนนะก็จะประมาณนี้เลยโอเคนี่ครับเขาให้ไฟมาแคบนะท่าทางเราจะเข้าไปยากนะครับถ้าเอากระเป๋าไปด้วยชื่อถ้ำเสาหินพญานาคมาจากถ้ำที่อยู่ทางทิศตะวันตกของวัดภายในถ้ำมีหินย้อยลงมาจดพื้นดินลักษณะคล้ายเสาบ้านหลายต้นลึกเข้าไปประมาณ 50-70 เมตรจะเป็นที่โล่งกว้างเรียกว่าลานพญานาคดูเหมือนข้างบนจะเป็นบันไดปีนขึ้นไปได้อีกนะแล้วก็เห็นข้างคาวด้วยในนี้ก็มีกลิ่นขี้ค้างคาวจางๆนะต้องระวังกันนิดหนึ่งนะค้างคาวที่มีเชื้อโรคเยอะโอเคเดี๋ยวให้ดูรอบๆนี่นะครับผมห้ามสตรีและเด็กลงบ่อทิพย์โดยเด็ดขาดบ่อทิพย์อยู่ตรงไหนเนาะไม่รู้นะในพื้นก็เป็นรอยนะฮะเป็นดินนะไม่ใช่หินนะตรงนี้มีน้ำหยดลงมาจากข้างบนเรื่อยๆนะครับผมโอเคดูนะหลังออกจากถ้ำฝนก็ตกลงมาอย่างหนักโชคดีที่ผมพบที่หลบฝนใกล้ๆพอให้ได้พักพิงชั่วคราวผมติดฝนอยู่เป็นเวลากว่า2 ชั่วโมงซึ่งระหว่างนี้ผมได้ใช้เวลาไปกับการค้นหารถที่จะพาผมเดินทางต่อไปยังบขส.แม่สาย
ผมมาถึงบขส.แม่สายในเวลา 17 นาฬิกาซึ่งผมมีนัดกับน้องเจ้าของที่พักซึ่งขณะนี้กำลังเดินทางมาจากตัวเมืองเชียงรายเพื่อที่จะมาแวะรับผมขึ้นไปยังหมู่บ้านผาฮีในค่ำวันนี้สวัสดีครับอันนี้มาจากไหนกันครับพี่ ผมเป็นคนไทยครับแล้วก็มารับนักท่องเที่ยวกลับบ้าน ครับผม เรื่องกันบ้านเดี๋ยวคนไทยใช่ไหม ใช่ครับคนไทยครับผมได้ครับผมแป๊บหนึ่งนะฮะ เส้นทางสู่หมู่บ้านผาฮีถนนค่อนข้างดี แต่ก็เต็มไปด้วยความลาดชันที่ท้าทาย และอาจดูอันตรายสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับเส้นทาง และวิวระหว่างทางที่ชวนให้ผมนึกถึงคำพูดเท่ๆที่ว่า อยากหยุดเวลาเอาไว้ ให้เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ แต่ก็อินอยู่ได้ไม่นาน ฝนก็ตกลงมาอีกครั้ง ขึ้นไปที่ห้องพักนะครับผมนี่เลย ห้องแรกใช่ไหม ที่เป็นห้องนี้นะครับวันนี้ ครับผม ห้องน้ำอยู่ในตัวแล้วนะครับ ครับฝนสั่งเลย ตามสบายเลยครับ โอเค อันนี้เป็นกุญแจห้องนะครับพี่ ครับผม เดี๋ยวผมไว้ตรงนี้นะ ได้ โอเค รอดูผาฮีโฮมสเตย์คือที่พักในคืนนี้ของผม ซึ่งได้ทำการจองล่วงหน้าเอาไว้ก่อนแล้ว และในเวลานี้ฝนก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตกง่ายๆ ถึงแม้บรรยากาศจะดูเหงาๆ แต่ก็ยังมีแมวท้องแก่ที่ได้แวะมาทักทายในระหว่างที่รอมื้อเย็นจากทางที่พัก นี่ถือเป็นประสบการณ์นอนโฮมสเตย์บนภูเขาครั้งแรกของผม ที่ระดับความสูงกว่า 1,160 เมตรจากระดับน้ำทะเล โอเค เดี๋ยวเรามาพูดสรุปเรื่องของวันนี้สักนิดหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ผมได้เดินทางจากสุรินทร์มานะครับด้วยรถทัวร์ของนครชัยแอร์นะครับยาวๆนะครับตรงมาที่บขส.ใหม่แห่งที่ 2 จังหวัดเชียงรายนะครับก็มาถึงตามเวลาเลยนะครับออกจากสุรินทร์นะครับรถออกจากสุรินทร์เวลาเลทนิดนึงนะครับจากเดิมนี่ก็คือ 17 นาฬิกากว่าๆนะครับนิดๆแต่ว่ารถเลทออกมาจริงๆก็คือ17 นาฬิกา 24 นาทีนะครับโดยประมาณแล้วก็มาถึงที่บขส.เชียงรายแห่งที่ 2เนี่ยในเวลา9 นาฬิกาพอดีเลยนะฮะ9 โมงเช้านะฮะ3 โมงเช้าหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เดินเล่นนะฮะในบริเวณบขส.อยู่สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เรียกแก๊ปนะครับผมมาที่บขส.แห่งที่1นะครับซึ่งเป็นบขส.เก่านะครับบขส.เก่าเนี่ยของทุกๆจังหวัดเลยนะจะเป็นรถโดยสารภายในจังหวัดนะครับผมส่วนบขส.ใหม่แห่งที่2เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะจัดได้เป็นรถนอกจังหวัดนะครับมาจากจังหวัดอื่นก็จะมากันที่บขส.ใหม่กันนะครับส่วนบขส.เก่าก็เป็นรถส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถคลาสสิกค่อนข้างเยอะเนาะที่จะออกไปยังต่างอำเภอนะครับในจังหวัดนั้นๆนะครับที่นี้ก็เหมือนกันนะเชียงรายนะก็จะมีมาที่อำเภอแม่สายนะครับมีหลายรอบหลายคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถบัสเก่านะครับหรือว่ารถบัสกินบัสก็มีนะครับผมก็โอเคผมก็เลือกเป็นรถตู้นะเพราะคิดว่าน่าจะออกไวที่สุดแต่รถตู้ก็แวะค่อนข้างบ่อยนะครับค่ารถตู้70 บาทนะก็มาถึงที่ลงระหว่างทางนะผมลงระหว่างทางลงมาที่วัดถ้ำเสาหินพญานาคนะครับก็คือเดินจากปากทางเข้าไปนะครับประมาณกิโลกว่านะครับก็คือเข้าไปประมาณ900 เมตรแล้วก็ไปแวะที่คาเฟ่แมวนะครับคาเฟ่แมวที่ไกลที่สุดนะอยู่เหนือที่สุดของประเทศนะฮะน่าจะมีที่นี่ที่เดียวนะครับอำเภอแม่สายนะครับคาเฟ่แมวหลังจากนั้นเนี่ยผมก็
ได้กินข้าวนะครับแล้วก็เล่นกับน้องแมวนะครับผมเสร็จแล้วก็ไปที่ถ้ำเสาหินแล้วก็ฝนก็ตกพอดีติดฝนอยู่ที่นั่นนะครับผมแล้วก็ด้วยความโชคดีนะฮะที่ก่อนหน้านี้เคยลองโพสต์หานะครับว่ามีรถแถวๆนั้นไหมนะครับแล้วก็ไปเจอรถก็เลยลองติดต่อไปดูนะครับก็มีให้ราคาหลากหลายนะครับผมอันที่ราคาถูกหน่อยก็ถ้าไม่จองล่วงหน้าก็อดนะครับก็ลองทักไปถามแล้วก็บอก200ขึ้นมาที่บ้านผาฮีแต่ไม่ได้จองล่วงหน้าเขาคือเขาติดธุระนะครับก็เลยอีกคันหนึ่งนะครับก็ในราคา300ไปที่บขส.นะครับแล้วก็รอทางที่พักนะครับผมเป็นทางลูกชายของเจ้าของที่พักนะครับเขาก็พาแว้นมอไซค์นะขึ้นมาที่นี่นะครับแล้วก็พาแวะถ่ายรูประหว่างทางนะครับถ่ายรูปให้ผมด้วยนะโอเคเลยนะครับที่นี่นะครับโฮมสเตย์ที่นี่ก็คือชื่อว่ารอดูโฮมสเตย์นะครับผมรอดูบ้านผาฮีโฮมสเตย์นะครับเขาจะมีเพจอยู่นะครับผมก็ติดต่อผ่านทางเพจนี่แหละในราคา900นะครับสำหรับบ้านไม้ไผ่ที่ผมมาอยู่นะครับซึ่งเขาก็จะมีบ้านหลังใหม่นะที่เขาทำใหม่นะไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับอันนั้นจะดูเหมือนจะมีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับผมส่วนโซนที่ผมอยู่ก็เป็นบ้านไม้ไผ่นะครับจะมีอยู่3ห้องนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องเตียงคู่นะครับ2ห้องแล้วก็จะเป็นห้องแบบนอนได้4คนอีก1ห้องนะครับผมราคา900 บาทนะรวมอาหารก็โอเคนะสำหรับคนเดียวนะแต่ว่าถ้า2คนผมจำไม่ได้นะครับว่าเท่าไหร่นะก็โอเคนะครับก็มีพัดลมนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นเป็นระบบแก๊สนะครับผมก็งงเหมือนกันนะครับเพราะว่าเพิ่งเคยใช้เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สครั้งแรกนะครับผมก็ให้เข้ามาสอนใช้นะครับโอเคจากนั้นก็เดี๋ยวไปลุ้นหมอกกันวันพรุ่งนี้เช้านะครับเพราะว่าวันนี้มาถึงค่ำแล้วก็คือยังไม่ได้เห็นหมอกภายในบริเวณหมู่บ้านแล้วก็ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยเพราะว่ามาถึงแบบว่าฝนตกไล่มาพอดีนะครับโอเคสำหรับแผนพรุ่งนี้นะครับก็จะลงไปสายหน่อยเพราะว่ามีรถตู้กลับไปเชียงรายเยอะอยู่นะครับผมแล้วก็พอกลับไปเชียงรายเสร็จอาจจะแวะคาเฟ่แมวใกล้บขส.เชียงรายจากนั้นก็กลับไปที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็ขึ้นแม่กำปองเป็นอันดับต่อไปนะครับโอเคงั้นคืนนี้ก็ได้เวลาที่จะต้องพักผ่อนแล้วนะครับผมที่นี่นะความสูงก็ 1,150 กว่าเมตรนะครับผมโอเคความกดอากาศก็882นะครับเวลานี้นะโอเคเดี๋ยวไปวัดกันอีกทีนะเพิ่งได้ลองใช้นาฬิกาวัดดูก็ประมาณนี้นะเอาละแบตกล้องก้อนแรกหมดพอดีเลยได้เวลาพักผ่อนแล้วครับผมพรุ่งนี้ตื่นตี 5และเช้าวันใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นผมรีบตื่นแต่เช้าเพื่อมารอดูหมอกแต่ดูเหมือนว่าหมอกฝั่งที่พักจะไม่ได้มาตามนัดดังนั้นผมจึงได้ออกเดินไปที่จุดชมวิวใกล้ๆซึ่งอยู่ห่างไปเพียง300 เมตรโอเคนะครับเช้านี้ที่หมู่บ้านผาฮีอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับตอนนี้ผมเดินออกมาอยู่ที่จุดชมวิวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวิวหมอกนะครับข้างล่างก็มีหมู่บ้านอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ด้านล่างด้วยนะฮะก็จะเห็นประมาณนี้นะครับผมก็มาตั้งกล้องถ่ายอยู่นี้นะเพราะตอนแรกอยู่ตรงที่พักแล้วหมอกยังไปไม่ถึงนะก็เลยเดินออกมาชมวิวแถวๆนี้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยกลับขึ้นไปกินมื้อเช้าที่พักนะครับผมนี่นะก็จะประมาณนี้นะฮะหมู่บ้านผาฮีที่นี่คือหมู่บ้านเล็กๆของชนเผ่าอาคามีวิวทะเลหมอกสุดลูกหูลูกตาบรรยากาศเย็นสบายท่ามกลางไร่กาแฟอย่างนี้นะฮะเพิ่งเคยดิบกาแฟครั้งแรกก็จะประมาณนี้นะขณะนี้เวลา 7:56 นาทีนะครับผมอีกสักชั่วโมงครึ่งนะเดี๋ยวเราก็จะลงไปที่บขส.แม่สายนะครับเพื่อที่จะเดินทางไปที่ตัวเมืองเชียงรายนะครับก่อนที่จะลงไปที่เชียงใหม่เป็นอันดับต่อไปนะฮะเนี่ยครับที่ก่อนจะมีที่พักใช่ไหมครับบนผาฮีนี่ก็ส่วนใหญ่ก็ทำเป็นธุรกิจกาแฟกันครับทำเป็นไร่กาแฟสังเกตเนี่ยครับไอ้พวกที่อยู่ตามภูเขาที่เป็นต้นเล็กๆอยู่ใต้ต้นไม้ก็คือเป็นเนี่ยบนภูเขาเนี่ย
โซนนี้ที่ต้นเล็กๆมีกันเนี่ยเป็นสวนกาแฟหมดเลย ถ่ายเมื่อวานหรือเปล่าที่ตอนตรงจุดชมวิวหรือเปล่าเกี่ยวไหม อันนั้นเป็นต้นอันนั้นเป็นถั่วครับ ไม่ใช่ต้นกาแฟใช่ครับ อ๋อ ต้นกาแฟเนี่ยครับเห็นไหมครับเรียงเป็นภูเขาเนี่ยที่อยู่ระดับเดีย คื ว อ กั ต้ น นนั้นนะ ใช่ครับ อ๋อ เนี่ยครับพวกนี้ก็ใช้หมดเลยแต่ ครับ ต้นพวกนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่มันจะระยะเวลานานแล้วใช่ครับ ก็คือกาแฟที่เอามาให้กินเนี่ยคือเป็นของที่นี่หมดเลย ของที่นี่เลยครับ ถ้ากาแฟในหมู่บ้านเกือบ100%นะครับก็คือเป็นของในชุมชนทำเอง อ๋อคือเขาจะมีโรงคั่วอยู่ที่นี่ ใช่ครับนี่ครับโรงคั่วก็อยู่นี่มีอยู่หลายเจ้าอยู่ครับ ครับ ส่วนใหญ่ก็รับซื้อกันในหมู่บ้านหมดเลยครับแต่ละบ้านก็เยอะนะครับ4-5 ตันไปเลยก็มีเยอะ แต่ว่าทุกบ้านนี้ต้องมีกาแฟคั่ว ใช่ครับไม่เชิงว่าประมาณนั้นเมื่อก่อนใช่ไหมครับของเราก็จะส่งขายเป็นเชอร์รี่แบบได้เป็นลูกแล้วก็ขายเลย ส่วนคนที่รับซื้อก็อาจจะเหมือนคล้ายๆเอาไปคั่วแล้วเขาก็ไปขายต่อ ซึ่งเขาก็มีคนขายให้ ครับ ของพวกผมก็คือไม่ได้มีโรงคั่วเอง ไม่ได้มีความรู้เรื่องคั่ว แต่ว่าจะเก็บแล้วก็ขายให้เลย ครับ อย่างนี้ซะส่วนใหญ่ครับ ถ้าคนที่มีโรงคั่วก็แสดงว่าเป็นเจ้าใหญ่ๆละก็คือเป็นคนที่รับซื้อก็ไปแปรรูปแล้วก็ไปปล่อยต่อตามตลาดเนี่ยครับ ครับ ยังมีเวลาเหลืออีกนิดหน่อยที่ผมจะได้เดินเล่นในหมู่บ้าน ผมจึงเลือกเดินมาที่ร้านกาแฟใกล้ๆ และอดไม่ได้ที่จะสั่งชามะนาวมาดื่มอีกสักแก้ว โอเคนะขณะนี้ก็เป็นเวลา8:54 นาทีนะครับผมก็มาอยู่ที่ร้านกาแฟนะครับผมข้างๆอยู่ติดกันกับที่พักของผมเลยนะครับที่นี่ชื่อว่าผาฮิวแลนด์นะครับผมเป็นร้านกาแฟนะเราก็เดินขึ้นบันไดมาหน่อยนะครับผมเขาก็เป็นมีให้บริการห้องพักเหมือนกันนะครับผมก็มากินชามะนาวนะแล้วก็มานั่งดูหมอกนะครับแล้วพอหมอกพอจะมาก็มาเร็วมากนะครับแล้วก็คลุ้งไปทั้งทั่วหมู่บ้านเลยนะด้านล่างบรรยากาศดีนะอยากใช้เวลาอยู่ที่นี่ทั้งวันจริงๆนะ เวลา 9:30 นาทีผมก็ได้เดินทางออกจากหมู่บ้านผาฮีด้วยการติดรถไปกับคุณลุงเจ้าของที่พัก ซึ่งกำลังจะลงไปซื้อของที่ตลาดสดในตัวอำเภอแม่สาย